สวัสดีค่ะชื่อนางสาวละนิยาเรืองจันทร์รหัส682000375สาขาวิศวกรรมเครื่องกลวันนี้จะมาใช้ SolidWorks ทำ Log Tools นะคะอย่างแรกเลือก Path นะคะแล้วก็เลือก Top Plan ข้างบนคำสั่งนี้โอเคแล้วก็มาบอกขนาดนะคะเป็น100กับอันนี้จะเป็น100เหมือนกันนะคะก็ได้แบบนี้แล้วก็กดออกแล้วก็กดท็อปแพนอีกทีนึงแล้วก็มาใช้คำสั่งตรงนี้อันนี้ค่ะเป็นแพนนี่ก็จะเป็น100นะคะโอเคแบบนี้แล้วก็ติ๊กถูกกดตรงนี้แล้วก็กดแบบนี้แล้วก็ทำกดสเก็ตมาสร้างวงกลมกันนะคะใช้คำสั่ง circle สร้างวงกลมแล้วก็บอกขนาดจะเป็น50โอเคได้อย่างนี้แล้วก็มากดไลค์แล้วไปขึ้นที่ตรงนี้เดี๋ยวให้มันขึ้นมาหรอกก็จะไม่ใช้คำสั่งเหมือนเดิมเป็นอันนี้แล้วต้องกดออกก่อนนะคะกดไลค์ก็กดคำสั่งเพิ่มเป็น100เหมือนเดิมดูนะคะก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมาสร้างที่คำสั่งไลค์จะเป็นโอเคสเก็ตกดไลค์
อย่างนี้ก็ได้สร้างเป็นตัว esc ออกแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาบอกขนาดใช่หรอไม่ใช่ก็ไม่ตรงด้วยกด esc ออกก่อนแล้วก็เลื่อนโอเคอยู่ประมาณนี้หลังจากนั้นเราจะมาใช้คำสั่งลองกดจุดนี้คอนโทรลเขาแล้วก็จุดนี้เป็น vertical แล้วก็เราไปที่นี่ก็ลอฟไม่ได้กดออกก่อนนะคะแล้วก็โอเคกดที่ loft แล้วก็จะเป็นอันแรกจะเป็นจุดนี้กับคำสั่งนี้ให้ได้แบบนี้นะคะแล้วก็อันที่สองจะใช้เป็นอันนี้หรอโอเคเราก็จะได้แบบนี้นะคะโอเคพอได้แบบนี้แล้วก็เราก็สามารถมากำหนดเอาได้นะคะว่าเราจะใช้เป็นอะไรยังไงก็จะเป็นประมาณนี้เป็นเกลียวเราจะเซฟไว้ก่อนนะคะ
เป็น h จะเป็นน่าจะเป็น05หรือ06หรือเปล่าหรือ06อันนี้จะเป็น04โอเคมันจะก็ก่อนนะคะหรือว่าถ้าเราอยากให้มันเป็นตัวข้างในเราก็ต้องวาดเส้นออกก็พอได้แบบนี้ก็มาเส้นตรงนี้ไปนี่ก็จะมาลองดูนะกด A แล้วก็มาที่คำสั่งนี้วันนี้อันนี้ก็จะลองวาดกันไปมั่วๆแบบสลับกันดูนะอุ้ยยาวมากไม่ได้กด delete ออกก่อนนะคะเราเขียนออกก่อนแล้วก็ให้จะมาสร้างอันใหม่เอาเป็นไม่เอาเราไม่แก้ละหรือว่าแก้ดิแก้ดิก็จะมาใช้ได้ไหมไม่ได้โอเคแล้วก็จะมาลองดูใหม่เราก็จะมาสร้างชื่อโอเคจุดนี้ไม่สามารถคลิกได้ไหมไม่ใช่เป็นหรือว่ามีหรอไม่อันนี้ก็ใช้ตัดจะไปอะไรมาจุดนี้ก็มาจุดนี้โอเคกด yes ออกมันต้องมาข้างบนใช่ไหมใช่จริงด้วยกดเส้นนี้เป็น delete ก่อนแล้วก็จะมาลองผิดลองถูกกันนะคะ
หรือเปล่าไม่รู้เราก็ไปเรื่องกันเนี่ยตอนเป็นอย่างเนี้ยโอ้ยต้องใช้ด้านไหนในการวาดเนี่ยเอาใจเจ็บมากๆรีบออกก่อนนะคะเหนื่อยอยากนอนแค่เอาใหม่กัดเส้นนี้ก็ไม่ขึ้นเหนื่อยแล้วนะเป็นสักทีเถอะจะร้องไห้แล้วเนี่ยมันก็ช่างมันก็ก็ได้อย่างนี้เราก็จะไป extrude กันนะคะไม่ใช่เราก็จะมาออกตรงนี้ก่อนแล้วก็มาใช้ loft ตรงนี้นะคะเส้นนี้ก็จะเป็นนี่ตรงจุดนี้ก็มาที่จุดนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะกดตรงนี้เลยก็มาใช้คำสั่งเป็นมิดคำสั่งเป็น tool นะคะข้างนอกจะเป็นข้างนอกจะเป็น10นะจากข้างนี้จะเป็น2ถ้าแบบนี้แล้วก็กดติ๊กถูกดูนะคะไม่ได้หรอกกดเป็นล้อเป็นเส้นนี้แล้วก็มาจุดนี้ก่อนก็เป็นทิ้งก็เป็น to direction จะเป็น20แค่สัก5น้อยไปไหมไม่ใช่แหละหลังจากนั้นก็ได้แบบนี้ก็ลองติ๊กถูกตัวนะคะโอเครูดเลยแล้วนี่แหละที่ต้องการข้างล่างหายไปเลยวะก็ได้แบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะมาเซฟไว้ก่อนอันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ